จินชิชอบเมาเมาเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วแต่ทำไมเมาเมาถึงไม่ชอบจินชิสักทีทั้งที่จินชิก็เป็นผู้ชายในแบบที่สาวๆหลายคนชอบซึ่งเมาเมาก็ได้เล่าออกมาเลยว่าชอบผู้ชายแบบไหนเล่าให้ฟังทั้งรูปร่างหน้าตาส่วนสูงแล้วก็ลักษณะนิสัยในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมเมาเมาถึงไม่ชอบจินชิสักทีแล้วผู้ชายที่เมาเมาชอบจะเป็นผู้ชายแบบไหนแล้วจินชิจะต้องทำยังไงถึงจะเป็นผู้ชายแบบนั้นแบบที่เมาเมาชอบเราไปเริ่มกันเลยอย่างแรกเลยการที่จินชิชอบเมาเมามันมีเหตุผลมากมายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นความเก่งของเมาเมาที่เราได้เคยคุยกันไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ซึ่งผมได้แจกแจงออกมาเป็นข้อว่าเมาเมามีเสน่ห์และความเก่งยังไงถึงได้มัดใจจินชิได้จนอยู่หมัดซึ่งความเก่งของเมาเมาก็รอบด้านเลยทีเดียวแต่ถึงเมาเมาจะมีความเก่งรอบด้านยังไงก็ตามความเก่งหลากหลายขนาดไหนแต่สิ่งที่มัดใจจินชิได้จริงๆที่มันมากไปกว่าความเก่งของเมาเมานั่นก็คือลักษณะอุปนิสัยของเมาเมามากกว่าเพราะจินชิไม่ว่าจะไปที่ไหนก็อยู่ท่ามกลางสาวๆที่มารุมล้อมแล้วยิ่งเวลาหวานเสน่ห์ส่งสายตาปิ๊งปิ๊งสาวๆก็จะละลายแต่พอมาเจอเมาเมาเสน่ห์ของจินชิกลับใช้การไม่ได้เลยกับเมาเมาซะอย่างนั้นซึ่งสำหรับจินชิที่เคยได้ทุกสิ่งทุกอย่างอยากได้อะไรก็ต้องได้ทำอะไรก็สำเร็จไปหมดแต่กลับต้องมาเจอสิ่งที่ตัวเองไม่สามารถที่จะเอาชนะได้นั่นก็คือเมาเมามันก็คงจะเป็นความท้าทายน่าดูซึ่งการไปทาสแมวของจินชิก็ไม่แปลกที่จะต้องเจอเรื่องแบบนี้ซึ่งถ้าเราลองมองในมุมของนักเขียนแล้วการที่เนื้อเรื่องทำให้จินชิชอบเมาเมาตั้งแต่ต้นแล้วก็แสดงออกมาทั้งหมดเลยว่าชอบแต่เขียนไม่ให้เมาเมาชอบจินชิกลับมาสักทีหนึ่งมันก็เป็นเทคนิคเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่จะทำให้เนื้อเรื่องมีความสนุกและน่าติดตามเพราะว่าเรื่องราวของพระเอกนางเอกจริงๆแล้วมันไม่ได้สนุกตอนที่พระเอกกับนางเอกรักกันหรอกนะแต่มันสนุกตรงที่พระเอกกับนางเอกกำลังจีบกันต่างหากล่ะแล้วยิ่งมีการลุ้นว่าจะจีบติดหรือไม่ติดมันทำให้ฟินไปด้วยกับตัวละครแล้วอาจารย์นัทสึก็ทำตรงนี้ออกมาได้เป็นอย่างดีหลักฐานก็คือการที่เรายังติดตามหมอยาโคมแดงอยู่จนถึงทุกวันนี้โดยการที่เราติดตามเรื่องนี้อยู่แน่นอนว่าเรื่องของปริศนาการเมืองในวังหลวงการแย่งชิงอำนาจแล้วก็ความลับของตัวละครเขาทำออกมาได้เป็นอย่างดีแต่ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องเมาเมากับจินชินี่แหละก็เป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้เราติดงอมแงมนี่แหละเป็นเครื่องแสดงว่าอาจารย์นัทสึเล่นกับอารมณ์คนดูได้เก่งมากๆแล้วก็สังเกตว่าจะมีฉากของเมาเมากับจินชิให้เราได้จิ้นกันอยู่ตลอดทั้งเรื่องไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตอน EP แรกตั้งแต่ตอนที่จินชิหาตัวเมาเมาเจอว่าเป็นคนเขียนเตือนพระสนมเรื่องแป้งแล้วหลังจากนั้นจินชิก็สนใจในตัวเมาเมาเรื่อยมามากขึ้นเรื่อยๆฉากรับตัวเมาเมากลับจากโรคุโชคังที่จินชิดูออกจะเขินๆซะหน่อยเพราะเมาเมาแต่งซะสวยเลยฉากนั้นก็น่ารักจนมาถึงฉากจับกบที่ทุกคนก็คงลุ้นกันว่าฉากนี้มันจะจบยังไงแต่สุดท้ายกบก็แพ้หมาแล้วสุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าอยู่ดีสำหรับความสัมพันธ์ของจินชิกับเมาเมาให้เราลุ้นกันต่อไปจนกระทั่งมาถึงฉากที่เราจะคุยกันในคลิปนี้ก็คือฉากที่เมาเมาเล่าสเปคผู้ชายของตัวเองว่าเธอเนี่ยชอบผู้ชายแบบไหนซึ่งต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์หลังจากที่เมาเมาและจินชิกลับมาจากป้อมปราการศึกการต่อสู้กับตระกูลชิซึ่งตอนนั้นเมาเมาจะได้กลับมาพักที่บ้านย่านโคมแดงหลังจากเหตุการณ์ตระกูลชิสมาชิกของตระกูลชิถูกล้างกระดานจนหมดเกลี้ยงเหลือก็เพียงแต่เด็กๆเท่านั้นที่ได้รับการไว้ชีวิตซึ่งทางด้านเมาเมาก็ได้รับเลี้ยงเด็กของตระกูลชิมา1คนเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ด้านการวาดรูปแล้วในตอนนั้นเมาเมาได้ถูกตั้งคำถามว่าชอบผู้ชายแบบไหนมีสเปคผู้ชายยังไงซึ่งคำตอบของเมาเมาที่เมาเมากำลังจะตอบกำลังจะอธิบายมาว่ารูปร่างของผู้ชายคนนี้ต้องหน้าตาเป็นยังไงรูปร่างแบบไหนเด็กจากตระกูลชิคนนี้ก็เตรียมที่จะสเก็ตภาพชายในฝันของเมาเมาไว้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมค่อนข้างแน่ใจว่าสเปคของเมาเมาที่ทุกคนอยากได้ยินน่าจะเป็นผู้ชายตัวสูงผิวขาวหน้าสวย
วยผมสีม่วงตาสีม่วงผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะอยากได้ยินแบบนี้ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่าเมาจะเล่าว่ายังไงแล้วจะตรงกับจินชิหรือเปล่าเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยเมาบอกว่าผู้ชายในสเปคของเธอจะต้องเป็นคนที่ไม่สูงมากเพราะว่าถ้าเป็นคนที่สูงมากแล้วเวลาคุยกันเมาจะต้องแหงนหน้าคุยทำให้เธอเนี่ยปวดคอซึ่งดูเหมือนว่าแค่ข้อแรกเนี่ยท่านจินชิก็จะสอบตกแล้วเพราะว่าจินชิมีส่วนสูงถึง182เซนติเมตรซึ่งสูงกว่าเมาฟุตหนึ่งเต็มแล้วก็ต้องบอกว่าส่วนสูงของจินชิเป็นส่วนสูงที่สูงมากซึ่งถ้าเกิดว่าพูดในปัจจุบันในยุคของเราเนี่ย182ก็สูงมากแล้วตัวใหญ่มากๆถ้าย้อนกลับไปในยุคจีนโบราณ182คงจะเป็นคนที่ตัวใหญ่ผิดมนุษย์มนาแน่ๆถ้ายืนคุยกันใกล้ๆเนี่ยมีคอเคล็ดแน่นอนก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับจินชิและคุณผู้ชมด้วยที่ข้อแรกก็ไม่ผ่านซะแล้วแต่ไม่เป็นไรเรามาลองดูข้อต่อไปกันซึ่งอาจจะตรงกับจินชิแบบเป๊ะๆเลยก็เป็นได้เพราะฉะนั้นไปกันที่ข้อ2ข้อที่2เมาบอกว่าผู้ชายในสเปคที่เมาจะชอบต้องไม่ใช่คนที่ผอมบางมากจนเกินไปสาเหตุก็เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ด้วยกันแล้วมีสภาพที่ผอมบางคนก็อาจจะมองว่าเมาไม่ทำอาหารอร่อยให้กินหรือพูดง่ายๆคือเมาจะดูบกพร่องในฐานะภรรยาได้เพราะฉะนั้นเธอก็ไม่อยากได้คนที่ผอมเกินไปซึ่งดูมันข้อที่2นี้ก็ไม่ค่อยจะตรงกับจินชิสักเท่าไหร่อีกแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้จินชิสอบตกไปแล้ว2ข้อเหลืออีก1ข้อนี้จะตรงกับจินชิหรือเปล่าเราไปข้อที่3ข้อที่3เมาบอกว่าเธอไม่ได้ซีเรียสถ้าเกิดคนนั้นจะมีหนวดเพราะว่าการไว้หนวดไว้เคราเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความเป็นผู้ชายแสดงถึงความแมนซึ่งในยุคที่มีการต่อสู้มีการรบมีสงครามการแสดงความเป็นชายการแสดงความเข้มแข็งการแสดงความเป็นผู้นำก็นับว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งกันซึ่งก็จะสังเกตว่าจักรพรรดิเองก็ไว้หนวดแล้วก็นักรบบางคนก็จะไว้หนวดด้วยซึ่งสเปคที่เมาพูดมาทั้ง3ข้อไม่มีอะไรที่เหมือนลักษณะของจินชิเลยแถมยังไปกันคนละทิศคนละทางด้วยแล้วแบบนี้สเปคที่เมาว่าเนี่ยจะเป็นใครในเรื่องได้บ้างซึ่งจากลักษณะตามคำบอกของเมาทั้ง3ข้อเด็กจากตระกูลชิก็ได้วาดสเก็ตภาพออกมาเสร็จเรียบร้อยซึ่งมาดูรูปวาดตามคำบอกสเปคผู้ชายของเมาที่บอกว่าไม่ชอบคนตัวสูงมากไม่ชอบผอมมากแล้วก็ผู้ชายคนนั้นก็มีหนวดได้ปรากฏว่ารูปที่วาดออกมาเป็นเหมือนหมอเก๊ที่วางหลังไม่มีผิดซึ่งเมาเองก็ช็อกเหมือนกันว่าทำไมสเปคของตัวเองถึงเป็นตาหมอเก๊ไปได้อาจารย์นัทสึเล่นเราอีกแล้วแทนที่ทุกอย่างจะจับคู่ให้เมากับจินชิกลายเป็นตาหมอเก๊ซะอย่างนั้นซึ่งเหตุผลที่เมาไม่ชอบจินชิสักทีนอกจากเหตุผลในการใช้เทคนิคการเดินเรื่องที่เป็นกลยุทธ์เทคนิคของนักเขียนที่ได้พูดเอาไว้ในตอนต้นคลิปแล้วถ้าลองมองเข้าไปในบริบทของเนื้อเรื่องถ้าเราไปอยู่ในยุคนั้นสมัยนั้นกับเมาจริงๆเมาค่อนข้างที่จะเพิกเฉยกับเรื่องแบบนี้เรื่องความรักเพราะว่าเรากำลังมองเมากับจินชิในมาตรฐานของคนยุคปัจจุบันอยู่ซึ่งในยุคปัจจุบันผู้หญิงและก็ผู้ชายมีสิทธิ์เท่าเทียมกันผู้ชายสามารถที่จะเลือกผู้หญิงแล้วผู้หญิงก็จะสามารถเลือกผู้ชายได้เหมือนกันหรือบางทีผู้หญิงเป็นฝ่ายเข้าหาผู้ชายก่อนก็มีให้เห็นกันเยอะแยะซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลยแต่ในเรื่องหมอยาโคมแดงเราต้องอย่าลืมว่าเราอยู่ในยุคจีนโบราณซึ่งในยุคที่ผู้ชายเป็นใหญ่ผู้ชายจะเป็นฝ่ายเลือกผู้หญิงซะมากกว่าแล้วที่สำคัญเลยผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ที่จะเลือกผู้ชายอยู่แล้วที่สำคัญเลยเมาถึงแม้ว่าจะรู้หรือว่าระแคะระคายอยู่ว่าจินชิไม่ได้เป็นแค่ขันทีธรรมดาแล้วก็ค่อนข้างจะแน่ใจเลยว่าจินชิมีตำแหน่งที่สูงกว่านั้นมากๆซึ่งเมาก็สงสัยมาตลอดแต่เมาก็ไม่เคยคิดเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ไม่เคยสงสัยด้วยว่าจินชิเป็นขันทีจริงหรือเปล่าโดยจริงๆแล้วอาจจะสงสัยแต่ไม่อยากรู้มากกว่าแล้วด้วยความที่เมายังเชื่อว่าจินชิเป็นขันทีจริงๆความรู้สึกที่เมามีให้กับจินชิก็คงเป็นได้แค่เพื่อนสาวเท่านั้นแถมยังจะออกอาการรำคาญจินชิอีกด้วยแล้วอย่างนี้เมาจะชอบจินชิได้หรือเปล่าเพราะว่าดูสเปคไปกับคนละทางเลยจริงๆต้องบอกแบบนี้สเปคที่เมาพูดถึงแม้จะวาดรูปออกมาแล้วกลายเป็นเจ้าหมอเก๊ก็ตามแต่จริงๆแล้วแน่นอนว่าเมาไม่ได้คิดถึงหมอเก๊หรอกไม่ได้คิดถึงแม้แต่นิดเดียวแต่คนที่เมานึกถึงก็คือหลัวเหมือนพ่อเฒ่าที่เลี้ยงเมามาโดยเมานับถือเป็นพ่อแท้ๆของเธอซึ่งมีคำกล่าวเอาไว้ว่ารักแรกของเด็กผู้หญิงก็คือพ่อของตัวเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นการที่เมาพูดสเปคทุกอย่างออกมาทั้งหมดถึงแม้เมาจะไม่ได้ตั้งใจพูดถึงหลัวเหมือนแต่ในใจลึกๆสเปคที่ชอบก็คือผู้ชายอย่างหลัวเหมือนหรือผู้ชายที่ตัวเองนับว่าเป็นพ่อซึ่งนั่นคือสเปคที่เมาชอบถ้าจะพูดให้ชัดเข้าไปอีกนั่นก็คือเมาชอบผู้ชายแบบ
แบบไหนก็ได้ที่ตรงข้ามกับลากันมากที่สุดเพราะว่าทุกคนก็คงรู้ดีว่าเมาเมาเกลียดลากันพ่อแท้ๆของตัวเองมากแค่ไหนเมาเมาเกลียดคนที่ไม่ลงมือทำอะไรเองแล้วก็เกลียดคนที่กินข้าวแล้วข้าวติดหนวดแบบลากันอีกด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงจินชิไม่ได้มีอะไรที่เหมือนลากันเลยทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็นิสัยเพราะฉะนั้นอย่างน้อยในตอนนี้จินชิอาจจะไม่ใช่คนในสเปคของเมาเมาที่เมาเมาเล่าออกมาแต่ยังไงก็ตามจินชิก็ไม่ได้อยู่ในแบล็คลิสต์ของเมาเมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณสมบัติผ่านแน่นอนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้แยกย้าย